สบายดีพี่น้อง Hello everybody is on YouTube. Today I got a new conversation about Lao language. So all of you can join and learn all together. Okay, here we go. Everyday conversation in Lao. เจ้าข่าวเวียกบ่เจ้าข่าวเวียกบ่ Are you busy เจ้าข่าวเวียกบ่ Are you busy แม่นแล้วข้อยบ่มีเวลาเดี๋ยวนี้แม่นแล้วข้อยบ่มีเวลาเดี๋ยวนี้ Yes, I don't have time now. แม่นแล้วข้อยบ่มีเวลาเดี๋ยวนี้ Yes, I don't have time now. ข่าวเวียก busy เดี๋ยวนี้ now เจ้าเลิกเวียกตอนใดเจ้าเลิกเวียกตอนใด When do you get off work เจ้าเลิกเวียกตอนใด When do you get off work ข้อยเลิกเวียกตอน5 โมงข้อยเลิกเวียกตอน5 โมง I get off work at 5 o'clock ข้อยเลิกเวียกตอน5 โมง I get off work at 5 o'clock เลิกเวียก get off work ตอนใด when เจ้าวางบ่มื้ออื่นเจ้าวางบ่มื้ออื่น Are you free tomorrow เจ้าวางบ่มื้ออื่น Are you free tomorrow โดยเจ้าจะเฮ็ดหยังโดยเจ้าจะเฮ็ดหยัง Yes, what would you do โดยเจ้าจะเฮ็ดหยัง Yes, what would you do ข้อยอยากจะไปตลาดข้อยอยากจะไปตลาด I would like to go to the market ข้อยอยากจะไปตลาด I would like to go to the market อยากจะ want to am to บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง Never mind or no problem บ่เป็นหยัง Never mind no problem ตลาดอยู่ใกล้จากที่นี่บ่ตลาดอยู่ใกล้จากที่นี่บ่ Is the market far from here ตลาดอยู่ใกล้จากที่นี่บ่ Is the market far from here อยู่ใกล้ to be far away ประมาณ2 กิโลเมตรนี่แหละประมาณ2 กิโลเมตรนี่แหละ About 2 kilometers ประมาณ2 กิโลเมตรนี่แหละ About 2 kilometers ประมาณ About approximately
เจ้าอยากจะซื้อหยังเจ้าอยากจะซื้อหยัง What would you like to buy เจ้าอยากจะซื้อหยัง What would you like to buy ข้อยอยากจะซื้อโทรศัพท์ใหม่ข้อยอยากจะซื้อโทรศัพท์ใหม่ I want to buy a new phone ข้อยอยากจะซื้อโทรศัพท์ใหม่ I want to buy a new phone โทรศัพท์ telephone ไม่ new ตู้ ATM อยู่ไสตู้ ATM อยู่ไส Where is the ATM ตู้ ATM อยู่ไส Where is the ATM มันอยู่ทางหลังธนาคารมันอยู่ทางหลังธนาคาร It is behind the bank มันอยู่ทางหลังธนาคาร It is behind the bank ทางหลัง behind ธนาคาร bank ธนาคารเปิดจักโมงธนาคารเปิดจักโมง What times does the bank open ธนาคารเปิดจักโมง What time does the bank open มันเปิดตอน8 โมงตอนเช้ามันเปิดตอน8 โมงตอนเช้า It's open at 8 o'clock in the morning มันเปิดตอน8 โมงตอนเช้า It's open at 8 o'clock in the morning เปิด open ปิด close Thank you for spending time to watch and study my Lao lesson video. Please like, share, and leave a comment below. Bye bye. ลาก่อน